ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นะคะก็เตือนประชาชนสวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth ค่ะวันนี้7เมษายนภาพรวมประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนสลับกับฝนฟ้าคะนองนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นค่ะแผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคอีสานและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีแนวพัดสอบของลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ในขณะที่บ้านเรามีอากาศร้อนค่ะลักษณะเช่นนี้ก็เลยส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นะคะก็เตือนประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองหรือว่าอยู่ใกล้กับป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงและใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะจากนั้นช่วงวันที่8ถึง11เมษายนค่ะลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบ้านเรานั้นจะอ่อนกำลังลงส่งผลทำให้ภาพรวมฝนลดลงนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่และมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและช่วงสงกรานต์ค่ะประมาณวันที่12ถึง15เมษายนมีคำเตือนให้ระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนเพราะว่าช่วงนั้นนะคะจะมีมวลอากาศเย็นค่ะที่จะแผ่ซึมลงมาทางด้านตะวันออกของภาคอีสานส่งผลทำให้ลมที่พัดปกคลุมบ้านเรานั้นมีกำลังแรงขึ้นนะคะและจะเกิดเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ก็เตือนใครที่จะเดินทางในช่วงสงกรานต์นี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันเป็นพิเศษค่ะเรามาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันต่อเลยค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะสำหรับวันนี้มีอากาศร้อนและมีพายุฝนฟ้าคะนองประมาณ40%ของพื้นที่กับลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง